วัสดีค่ะสวัสดียังสวัสดีค่ะฮะหลายๆครั้งค่ะเราเห็นสำนวนในภาษาอังกฤษหรืออีเดียมมักจะมีสัตว์อยู่ในนั้นค่ะวันนี้ค่ะปุ๋ยเลยจะมาแชร์3สำนวนที่มีเจ้าหมาอยู่ในนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะคะอือรู้1 It's raining cats and dogs outside อีกครั้งค่ะ It'sraining cats and dogs outside แปลว่าข้างนอกฝนตกหนักมากคำว่า rain cats and dogs แปลว่าฝนตกหนักมากค่ะ 2. He was dog tired afterward อีกครั้งนะคะ He was dog tired afterward แปลว่าเขาเหนื่อยมากหลังเลิกงานคำว่า dog tired แปลว่าเหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบลิ้นห้อย 3. When it's come to politics, she's like a dog with a bone อีกครั้งค่ะ When it's come to politics, she's like a dog with a bone แปลว่าเมื่อพูดถึงเรื่องการเมืองเธอกัดไม่ปล่อยเลยสำหรับสำนวน to be like a dog with a bone แปลว่ากัดไม่ปล่อยไม่ยอมหยุดพูดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือไม่ยอมหยุดทำจนกว่าจะประสบความสำเร็จค่ะก็สำนวนนี้เขาจะเปรียบเทียบกับน้องหมาที่เวลาได้กระดูกอ่ะจะคาบแน่นจะกัดไม่ยอมปล่อยเลยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย